ถ้าคุณมองฮ่องกงจากมุมนี้คุณจะเห็นเมืองแห่งโอกาสตึกสูงแสงไฟเงินและความฝันแต่ถ้าคุณเดินเข้ามาอีกนิดคุณจะเห็นฮ่องกงในอีกมุมที่ไม่ได้อยู่ในโลกโซเชียลและไม่ได้อยู่ใน IG ใครฮ่องกงเมืองที่คนทั้งโลกมองว่าเต็มไปด้วยโอกาสแต่ไม่มีใครบอกคุณว่าโอกาสที่นี่ไม่ได้แจกให้ทุกคนเท่ากันและถ้าคุณอ่อนแอเมืองนี้จะไม่รอคุณเลยวันนี้จะมาพูดถึงฮ่องกงในมุมที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ให้พื้นที่กับเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดถึงกันค่ะนี่คือเรื่องเล่ากึ่งสารคดีแบบดักๆนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในฮ่องกงค่ะหัวข้อที่จะพูดถึงกันนะคะก็อย่างเช่นความเหลื่อมล้ำทางสังคมการแข่งขันความกดดันทางการศึกษาแรงงานต่างชาติที่ถูกลืมแรงงานผิดกฎหมายช่องว่างทางกฎหมายธุรกิจสีเทารูปแบบการค้าประเวณีที่ซ่อนอยู่หรือแม้แต่ห้องเช่าเถื่อนแล้วในนั้นมีอะไรวันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำเป็น time stamp นะคะเอาไว้ให้เป็นตอนๆนะคะก็สามารถเข้าไปเลือกดูกันได้นะคะตามความสนใจเลยแต่ว่าถ้าไม่รีบนะคะก็สามารถที่จะดูไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะภาพลักษณ์ที่คนรู้จักฮ่องกงนะคะก็น่าจะเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับตึกสูงเมืองใหญ่เมืองแห่งธุรกิจการค้าการท่องเที่ยวคนรวยก็คือรวยระดับเศรษฐีนะคะได้อยู่ในคฤหาสน์สุดหรูได้เห็นวิวที่ดีที่สุดของฮ่องกงในขณะที่คนจนก็จนได้แบบสุดๆเลยนะคะเหมือนอยู่กันคนละโลกเลยฮ่องกงเมืองที่รวยมากแต่คนจนซ่อนตัวอยู่ทุกที่คนทำงานหนักแข่งขันสูงความสัมพันธ์ถูกแทนที่ด้วยเงินความฝันที่แพงเกินไปคนรุ่นใหม่แทบจะไม่มีโอกาสได้ซื้อบ้านทำงานทั้งชีวิตอาจจะทำได้แค่เช่าอยู่ผู้สูงอายุจำนวนมากนะคะอาศัยอยู่เพียงลำพังบางคนนะคะเสียชีวิตในห้องพักค่ะหลายวันเลยกว่าจะมีคนรู้ในฮ่องกงพื้นที่ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยแต่มันคือสถานะทางสังคมมีคนฮ่องกงจำนวนมากอาศัยอยู่ในพื้นที่เล็กกว่าที่จอดรถ1 คันนี่ไม่ใช่ห้องทดลองไม่ใช่โกดังแต่มันคือบ้านทุกคนรีบเพราะการหยุดหมายถึงการตามไม่ทันที่นี่คุณไม่ได้แข่งขันกับคนอื่นคุณแข่งขันกับเวลาและราคาค่าครองชีพทุกคนน่าจะชินตานะคะกับคนฮ่องกงที่ทำอะไรก็เร็วไปหมดนะคะเดินเร็วพูดเร็วกินเร็วหลังจากที่เรามาอยู่ฮ่องกงนานขึ้นนะคะเราก็เริ่มซึมซับแล้วก็เข้าใจคนฮ่องกงมากขึ้นค่ะในเมืองที่ทุกอย่างแพงเป็น4 เท่าของบ้านเรานะคะมันกดดันไม่น้อยเลยค่ะแล้วก็คนที่อยู่รอดจริงๆนะคะก็ต้องแกร่งจริงค่ะถ้ามองย้อนกลับไปนะคะตอนที่เราศึกษาเรื่องความกดดันในเรื่องการศึกษาของเด็กในประเทศเกาหลีนะคะแล้วลองมองย้อนกลับมาก็ทำให้เรารู้ว่าหลายๆประเทศค่ะก็ประสบปัญหาคล้ายๆกันที่ฮ่องกงก็เหมือนกันค่ะที่นี่ก็ประสบปัญหาในเรื่องของการแข่งขันที่สูงแล้วก็ความเครียดความกดดันของนักเรียนนักศึกษาเด็กในเมืองนี้ไม่ได้ถูกถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรแต่ถูกถามว่าคะแนนพอไหมพวกเขาไม่ได้กลัวความฝันพังแต่กลัวการเป็นคนธรรมดาเพราะในเมืองที่แข่งขันกันสูงการเป็นคนธรรมดาคือการถูกทิ้งไว้ข้างหลังเด็กฮ่องกงโตมากับความกดดันที่นี่ไม่ได้กลัวการสอบตกแต่กลัวการเก่งไม่พอและหลายคนโตมากับความกลัวแพ้ระบบการศึกษาแข่งขันกันสูงมากคะแนนเท่ากับคุณค่าในสายตาสังคมจริงๆแล้วนะคะบ้านเราเองก็เป็นเหมือนกันค่ะทุกที่นะคะก็มีปัญหาคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะไม่หนักเท่าที่ฮ่องกงแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าการศึกษามีส่วนสำคัญในการที่จะพัฒนาทั้งต่อตัวเราเองแล้วก็ต่อประเทศนะคะทุกที่ต่างก็ต้องการคนเก่งแล้วก็มีความสามารถมาการันตีทั้งนั้นจะเห็นได้จากเวลาที่สมัครงานค่ะคุณสมบัติที่แต่ละประเทศต้องการนะคะก็คือต้องการสาขาอาชีพที่ค่อนข้างเฉพาะทางแล้วก็คนมีความรู้ความสามารถนั่นเองแต่การศึกษาค่ะก็ไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะในห้องเรียนหรือว่าวุฒิการศึกษาเท่านั้นนะคะเพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะคะมากมายก็บางคนก็เรียนไม่จบนะคะก็จะเห็นได้จากในโซเชียลต่างๆเลยประเด็นนี้ค่ะก็ยังเป็นประเด็นที่ยังเป็นการถกเถียงกันอยู่ไม่จบสิ้นนะคะตราบใดที่สังคมนะคะยังวัดคุณค่ากันที่การศึกษาแล้วก็วุฒิการศึกษาสูงๆเนี่ยการศึกษาก็เลยยังเป็นอีกสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆอยู่ดีค่ะทุกเช้ามีคนจำนวนมากทำให้เมืองนี้ทำงานได้แต่ตอนกลางคืน
พวกเขาไม่มีที่ไปนอกจากพื้นที่สาธารณะพวกเขาไม่ใช่นักท่องเที่ยวไม่ใช่อาชญากรแต่ก็ไม่เคยถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของเมืองฮ่องกงเดินเร็วเพราะมีคนเดินช้าและถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ถ้าคุณอยู่ฮ่องกงนานๆนะคะคุณจะเห็นว่าทุกๆวันหยุดค่ะจะมีชาวต่างชาตินะคะออกมาพักผ่อนนั่งเล่นร้องเพลงกลางเต็นท์นะคะตามสวนสาธารณะหรือว่าตามที่ต่างๆนะคะเป็นจำนวนมากแรกๆนะคะก็รู้สึกเหมือนกันค่ะว่าพวกเขาเป็นใครนะคะแล้วก็ทำไมออกมาอยู่กันแบบนี้แล้วก็รัฐบาลของที่ฮ่องกงเนี่ยทำไมปล่อยให้มีภาพแบบนี้ออกมานะคะแต่เมื่อคุณรู้ว่าพวกเขานะคะก็คือชาวต่างชาติค่ะที่เข้ามาอาศัยนะคะมาทำงานแล้วก็อาศัยอยู่ที่ฮ่องกงที่พักนะคะก็เป็นสถานที่ค่อนข้างแออัดแล้วก็ราคาแพงค่ะและยิ่งได้รู้ว่าใน1 สัปดาห์นะคะจะมีเพียงแค่วันเดียวค่ะที่พวกเขาจะสามารถออกมาพักผ่อนแบบนี้ได้อย่างเต็มที่ตามสถานที่สาธารณะด้วยนะคะพวกเราก็จะเข้าใจพวกเขามากขึ้นค่ะและนี่ก็เป็นอีก1 ปัญหานะคะเรื่องความแออัดแล้วก็คนล้นเมืองที่ฮ่องกงเนี่ยพยายามที่จะแก้ไขแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขให้หมดไปได้ค่ะคนจำนวนมากในวงจรนี้ไม่ได้เริ่มจากการเลือกพวกเขาเริ่มจากการไม่มีตัวเลือกวีซ่าหมดงานไม่มีกลับบ้านไม่ได้อยู่ต่อก็ผิดเมื่อระบบไม่รับคุณธุรกิจเงียบนี้ก็ยื่นมือมาแทนพวกเขาบอกว่าความเงียบคือเกราะที่นี่ความเงียบไม่ใช่ความกลัวมันคือกลไกการเอาตัวรอดนี่ไม่ใช่เรื่องของศีลธรรมไม่ใช่เรื่องของถูกหรือผิดอย่างเดียวแต่มันคือเรื่องของมนุษย์ที่หลุดออกจากระบบและต้องอยู่รอดในความเงียบธุรกิจนี้ไม่ต้องการให้คุณเห็นมันและเมืองก็ไม่ต้องการให้คุณถามนี่คือธุรกิจเงียบธุรกิจสีเทาซึ่งทำให้เมืองเดินได้แต่ไม่เคยถูกยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของเมืองธุรกิจนี้ไม่เคยอยู่ในแสงไฟเพราะมันต้องการความมืดเรื่องเล่าตึกเก่าและพื้นที่สีเทาใจกลางเมืองว่ากันว่าสถานที่นี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมการค้ายาเสพติดการค้าประเวณีคนไร้บ้านที่นอนหมดสติอยู่ตามบันไดแต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหาที่เคยเกิดขึ้นปัจจุบันอาคารนี้ได้รับความนิยมอย่างมากจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเราเองค่ะตอนที่มาฮ่องกงแรกๆนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ไปพักตึกนั้นอยู่เหมือนกันค่ะก็ได้ไปพักอยู่คืนนึงแล้วก็ไปพักคนเดียวด้วยนะคะแต่ตอนนั้นเดินทางมาด้วยความไม่รู้อะไรเลยจริงๆค่ะแล้วก็ได้ไปพักบรรยากาศภายในตึกนะคะก็มันมีทั้งโซนที่ใหม่และเก่าค่ะแต่ว่าที่จำได้นะคะก็คือมีคนต่างชาติเยอะค่ะโดยเฉพาะคนอินเดียแนวนี้ค่ะเยอะมากก็แอบหลอนๆกลัวๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าด้วยความที่เขามีกล้องเยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่น่าจะมีอะไรหลังๆค่ะพอเริ่มได้ยินข่าวเกี่ยวกับตึกนี้มากขึ้นคนไทยพูดถึงตึกนี้กันมากขึ้นนะคะก็เริ่มรู้สึกว่าเราโชคดีนะคะที่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วก็กลับมาได้อย่างปลอดภัยยังมีอีกธุรกิจหนึ่งค่ะที่อยู่ได้เพราะไม่มีใครพูดถึงมันไม่ใช่เพราะมันเล็กแต่เพราะมันเงียบพอจะไม่รบกวนภาพลักษณ์ของเมืองที่นี่สิ่งผิดกฎหมายไม่ได้หายไปมันแค่ย้ายเข้าไปในเงาธุรกิจค้าประเวณีในฮ่องกงทุกคนรู้ว่ามีแต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงอำนาจเงินความจนความสิ้นหวังในฮ่องกงค้าประเวณีคือธุรกิจที่ไม่ได้ถูกกฎหมายแต่ก็ไม่เคยหายไปเพราะมันแทรกตัวอยู่ในช่องว่างทางกฎหมายตามกฎหมายห้ามไม่ให้มีซ่องห้ามค้าประเวณีห้ามเสพหรือขายสารเสพติดแต่ในความเป็นจริงการขายบริการรายบุคคลยังเกิดขึ้นอยู่ในห้องเช่าอาคารพาณิชย์อพาร์ตเมนต์แบ่งย่อยธุรกิจเถื่อนเพียบมีการใช้สารเสพติดทั้งค้าและเสพตามสถานบันเทิงต่างๆกฎหมายไม่ได้ทำให้มันหายแค่ทำให้มันหลบไปอยู่ในที่มืดกว่าเดิมธุรกิจสีเทานะคะคนฮ่องกงได้ประโยชน์จากค่าเช่าค่ะเงินทุนหมุนเวียนหรือแม้แต่การปล่อยให้เป็นห้องเช่าเถื่อนที่เปิดไว้ให้สำหรับแรงงานต่างชาตินะคะเข้ามาทำงานหารายได้นะคะก็จะมาจากค่าเช่าค่ะแล้วก็ค่าชั่วโมงนะคะหรือว่าค่ารอบจากผู้หญิงที่เข้ามาทำงานค่ะทุกอย่างคือเงินค่ะและมันเป็นธุรกิจถ้ายังมองภาพไม่ออกนะคะตามมาดูที่หัวข้อสุดท้ายค่ะแล้วคุณจะเห็นอีกด้านหนึ่งของฮ่องกงจริงๆธุรกิจสีเทาในฮ่องกงสำหรับชาวต่างชาตินะคะที่เรารู้ก็จะแบ่งเป็น2 ประเภทค่ะ
หนึ่งเลยนะคะก็คืองานเอนเตอร์เทนหรือว่างานนั่งดื่มค่ะคลับทั่วไปค่ะเบื้องหน้านะคะก็จะเป็นบาร์เอาไว้นั่งดื่มเล่นเกมนะคะเอนเตอร์เทนแต่ว่าเบื้องหลังค่ะก็จะมีชาวต่างชาติค่ะที่เราเห็นนะคะหลักๆก็จะเป็นคนไทยคนจีนประมาณนี้ก็จะมาดูแลค่ะนั่งดื่มแล้วก็คอยเอนเตอร์เทนลูกค้าผู้หญิงค่ะก็จะได้รายได้นะคะตกชั่วโมงละประมาณ 4-500 ฮ่องกงดอลลาร์นะคะก็ตกประมาณเกือบ 2,000 นะคะลองคิดคร่าวๆว่าถ้าวันหนึ่งนะคะก็นั่งหรือว่าทำงานประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็คูณไปค่ะอันนี้ยังไม่รวมทิปค่ะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างมีรายได้สูงค่ะก็ไม่แปลกใจทำไมคนไทยแล้วก็คนต่างชาติถึงนิยมเข้ามาทำงานกันเป็นสายบันเทิงแบบนี้กันมากเลยทีเดียวฮ่องกงนะคะก็เป็นอีกหนึ่งประเทศค่ะที่คนต่างชาติรวมถึงคนไทยนะคะนิยมเข้ามาทำงานเพราะว่ามันเข้าง่ายค่ะถ้าเทียบกับทางฝั่งยุโรปนะคะมันจะเข้ายากแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงค่ะแต่ทางฮ่องกงไต้หวันแบบนี้ค่ะมันจะเข้าง่ายกว่าแล้วก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างถูกกว่าค่ะเราเองนะคะก็เพิ่งมารู้จักคำบัญญัติเหล่านี้ค่ะตอนมาที่ฮ่องกงเหมือนกันตอนทำคลิปสายดาร์กที่เกาหลีนะคะก็จะได้ยินคำบัญญัติเป็นงานรถงานบ้านแต่พอมาที่ฮ่องกงค่ะก็จะได้เจอคำบัญญัติใหม่ๆนะคะเป็นงานกระดิ่งคอนโดโฮเทลอะไรประมาณนี้สำหรับคนไทยที่อยากใส่ใจนะคะก็ตามเข้ามาฟังกันค่ะธุรกิจที่2ค่ะก็จะแรงขึ้นมาอีกนะคะเป็นประเภทของการค้าประเวณีหรือว่างานตรงค่ะก็จะเป็นคำบัญญัตินะคะกระดิ่งคอนโดโฮเทลที่เราบอกไปตอนต้นค่ะในฮ่องกงนะคะก็จะมีหลายเมืองแล้วก็หลายตึกค่ะคนฮ่องกงเองค่ะก็จะรู้กันนะคะว่าตึกนี้จะมีผู้หญิงขายบริการนะคะอยู่ทั้งตึกเลยที่เรียกว่างานกระดิ่งนะคะเพราะว่าลูกค้าจะมากดกระดิ่งหน้าห้องค่ะแล้วก็ผู้หญิงสามารถดีลกับลูกค้าได้เลยส่วนงานคอนโดหรือว่างานโฮเทลนะคะก็จะเน้นเซอร์วิสเป็นหลักค่ะก็ไม่เน้นรอบนั่นเองรายได้จะขึ้นอยู่กับเวลานะคะเวลาประมาณ30นาทีเนี่ยจะได้ประมาณ 5-600 ฮ่องกงดอลลาร์วันหนึ่งนะคะก็มีลูกค้าเป็น10นะคะคนเดินเป็นร้อยเลยค่ะทั้งตึกนั้นภาพที่เราเห็นนะคะก็คือไม่ว่าตม.จะกวาดล้างหนักขนาดไหนนะคะทั้งงานบริการแล้วก็งานตรงเลยนะคะแต่ว่าก็ยังมีธุรกิจแบบนี้ค่ะผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดไม่แปลกใจค่ะที่คนจะหากินกับธุรกิจแบบนี้กันนะคะเพราะว่ามันหาเงินง่ายแล้วก็รายได้ดีค่ะและผู้หญิงสวยๆค่ะเขาก็จะเดินทางเข้าไปที่สิงคโปร์มาเลฮ่องกงไต้หวันจีนสลับกันไปแบบนี้ค่ะเพราะมันสามารถเดินทางสลับหมุนเวียนเข้าแต่ละประเทศได้ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมประเทศของเรานะคะคนไทยเวลาไปประเทศต่างๆทำไมถึงเข้ายากแล้วก็ติดตม.มันมีเหตุผลของมันนะคะแล้วก็มันเป็นแบบนี้นี่เองเรื่องแบบนี้นะคะคนไม่ค่อยออกมาพูดกันเท่าไหร่นะคะเราที่ได้มาอยู่แล้วก็เข้าไปเห็นสังคมด้านมืดของที่ฮ่องกงได้สัมภาษณ์คนที่ทำงานด้วยตัวเองมันเป็นอีกมุมค่ะที่เรียลแล้วก็จริงมากๆแล้วก็เป็นกรณีศึกษาสำหรับเราที่ได้เปิดโลกแล้วก็ได้เข้าใจอีกด้านของฮ่องกงมากขึ้นก็เลยนำมาแบ่งปันค่ะสำหรับเราแล้วนะคะฮ่องกงไม่ใช่เมืองที่เลวร้ายแต่มันเป็นเมืองที่จริงมากจริงจนบางครั้งมันโหดร้ายเกินกว่าที่จะเล่าและเงียบเกินกว่าที่จะได้ยินยิ่งได้เห็นทุกด้านของฮ่องกงแบบนี้เรายิ่งรู้สึกชอบฮ่องกงเพราะมันมีอะไรมากมายให้ได้เรียนรู้ค่ะส่วนใครค่ะที่อยู่มุมไหนของโลกนะคะอยากจะมาคุยมาแบ่งปันเรื่องราวดาร์กๆนะคะแบบนี้ก็เข้ามาคุยกันในคอมเมนต์ได้ค่ะแล้วถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปและถ้าอยากเข้ามาคุยแลกเปลี่ยนมุมมองนะคะชีวิตในฮ่องกงก็สามารถเข้ามาจอยกันในกลุ่มนะคะเราทำกลุ่มเอาไว้นะคะมีชื่อว่าฮ่องกงไดอารี่นะคะกลุ่มนี้เข้ามาจอยกันได้เลยค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย